นิตาพีบล็อกนะคะวันนี้อุ๋มจะพาไปดูอะไรขอให้ตามมาดูกันเลยดีกว่านะคะรับรองว่าสาวๆที่มีปัญหาเส้นผมเนี่ยต้องชอบแน่ๆค่ะแล้ววันนี้สิ่งที่อุ๋มอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือแชมพูและครีมนวดผมที่อุ๋มใช้ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเวลาอุ๋มมาบินต่างประเทศเนี่ยสิ่งจริงๆแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าอุ๋มมาใช้สบู่แบบในโรงแรมหรือเปล่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่นะคะอุ๋มก็จะมีการพกมาเองนี่คือแบรนด์อะไรคือตัวนี้เลยนะคะอันนี้เป็นแชมพูและคอนดิชเนอร์อันนี้นะคะคือ Herbal Shampoo for Oily Hair and Scalp ทำไมอุ๋มถึงเลือกใช้สูตรนี้นะคืออุ๋มเป็นคนผมมันมากต้องสระผมบ่อยมากๆนะคะแล้วก็แป๊บเดียวมันแล้วมันก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยทำยังไงดีอันนี้อุ๋มก็เลยต้องเลือกแชมพูสำหรับคนที่มีหนังศีรษะมันอันนี้ก็คือเพิ่งลุกขึ้นมานะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไปเที่ยวเนาะก็จะต้องสวยๆหน่อยอันนี้ก็เลยมาทำรีวิวนะ Lowland Nature Coat Herbal Shampoo และ Lowland Nature Coat Herbal Conditioner 2 ตัวนี้เลยค่ะอันนี้เขียนเลยว่าเป็นสูตรธรรมชาตินะคะ 100% ซึ่งจริงเนี่ยผมเนี่ยต้องโดนสารเคมีตลอดเวลาอยู่แล้วสเปรย์อุปกรณ์ที่ใช้เซ็ตผมไม่ว่าจะเป็นที่ม้วนผมนะคะซึ่งแบบทำให้ผมเสียแล้วเนี่ยก็เป็นผมทำสีด้วยก็เลยต้องใช้สูตรเนี่ยเป็นสูตรธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีแล้วก็เป็นนอนซิลิโคนด้วยนะคะช่วยลดความมันของหนังศีรษะและทำให้ผมสะอาดเนี่ยโดยที่ไม่มีสารเคมีมากนะสารสกัดต่างๆก็มีเขียนอยู่แล้วนะคะแล้วก็สระผมเสร็จนะคะก็มีตัวนี้เลยเพราะว่าผมเสียเนี่ยต้องใช้คอนดิชเนอร์ในการช่วยอยู่แล้วนะคะตัวนี้เป็น Lowland Nature Coat Herbal Conditioner for Oily Hair and Scalp อย่างเช่นกันเป็นสารสกัดเดียวกันนะคะตัวคอนชูก้าข้าวหอมนิน Tea Tree Oil นะคะแล้วก็มิตรัสเนี่ยช่วยรักษาสมดุลแล้วก็ลดความมันบนหนังศีรษะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมที่ผ่านการทำเคมี dry ดัดยืดแล้วก็ทำสีมาเยอะผมแห้งเปราะบางแบบอุ๋มเดี๋ยวอุ๋มจะสระให้ดูแล้วก็จะมาเซตผมนะคะเพื่อจะให้ดูว่าสระแล้วเนี่ยผมเป็นยังไงบ้างนี่คือมีความเยินมากเลยเพราะว่าบินลงมาแล้วก็ยังไม่ได้สระผมเลยนะคะเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวก็เลยอยากจะมาทำผมกันซะหน่อยนะคะเดี๋ยวขอสระผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสระผมมาแล้วนะคะผมจะดูเป็นยังไงบ้างค่ะนี่นะคะก็อยากให้ดูว่าฟองของนางเนี่ยคือเป็นฟองที่แบบนุ่มละเอียดแล้วก็กลิ่นนะคะคือหอมชื่นใจมากๆนะคะก็เลยแบบอยากจะมาให้ดูว่าแชมพูตัวนี้คือเป็นแชมพูสูตรโปรดของผมเลยกลิ่นนี่คือเป็นแบบซิตรัสแล้วก็กลิ่นมีความแบบธรรมชาติหอมสดชื่นอ่ะสระแล้วก็จะแบบรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะมาดูกันว่าหลังสระเสร็จจะเป็นยังไงดีกว่าค่ะผมใช้นะคะก็คือเป็น Lowland 2 ตัวนี้เลยนะคะงั้นได้ผมกันเลยละกันระหว่างได้ผมก็ขอเล่าให้ฟังนะคะว่า Lowland ตัว Nature Coat Herbal Shampoo และ Conditioner เนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้างสูตรนี้ก็คือเป็นเน้นความอ่อนโยนแล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะเป็นสูตรที่ไม่มีซิลิโคนส่วนประกอบสำคัญเนี่ยก็คือจะมี Encapsulate Tea Tree ที่ช่วยลดกลิ่นอับของหนังศีรษะนะคะรวมทั้งมี Balance Care Technology ที่ช่วยควบคุมความมันบนหนังศีรษะ Corn Sugar เนี่ยช่วยให้ผมนุ่มสลวยไม่แห้งเสียและชุ่มชื้น18 MEA เติมเต็มน้ำมันธรรมชาติป้องกันเส้นผมจากสารเคมีและมลภาวะสุดท้ายก็คือมีตัว Citrus Extract ที่ป้องกันผมร่วงนะคะผมรู้สึกว่าตัวแชมพูเนี่ยมีกลิ่นเหมือนสมุนไพรทั้งตอนสระและหลังสระกลิ่นหอมอยู่นะคะก่อนและหลังเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าก่อนใช้สภาพเยินมากแต่พอหลังใช้มาคือผมเริดมากๆก็ได้ผมจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูว่าสภาพเส้นผมคือเริดมากคือ1เลยคือแห้งอยู่แล้ว2คือเวลามาต่างประเทศเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบแห้งหนักเข้าไปใหญ่ด้วยอากาศที่หนาวกว่าประเทศไทยเนาะนี่คือไดเสร็จแล้วนะคะนี่ไม่ต้องหวีเลยนะคือผมแบบสวยเก๋ได้จริงๆตัวนี้ก็คือ Lowland Nature Coat Herbal Shampoo แล้วก็ Lowland Nature Coat Herbal Conditioner นะคะเป็นสูตรสำหรับผมมันหนังศีรษะมันแล้วก็ด้วยสูตรที่เป็นแบบธรรมชาติไม่มีซิลิโคนก็คือสระแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าผมคือมันเบาสบายมากๆพริ้วไหวมากๆเลยคือดีแฮปปี้วันนี้เวลาออกไปเที่ยวก็คือจะสบายแล้วคือผมอุ๋มเนี่ยที่ต้องดูแลพิเศษก็เพราะว่านอกจากใดแล้วนะคะอุ๋มนี่ก็อยากจะแบบสวยไงก็ใช้เครื่องม้วนผมด้วยก็เลยต้องดูแลผมเป็นพิเศษนะคะอันนี้ก็คือใช้ตัวคอนดิชเนอร์ด้วยพอใช้แล้วรู้สึกว่าแบบผมแบบพริ้วไหวดีจังแล้วก็ที่สำคัญคือหอมแบบชื่นใจหอมคือผมชอบอะไรที่มันเป็นกลิ่นแบบส้มๆหอมชื่นใจอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้เจอไปก็เลยเลิฟเลยนะคะตัวนี้ด้วยสารสกัดของตัว Corn Sugar และ Citrus Extract นั่นแหละที่ทำให้มีกลิ่นตัวนี้เนาะนี่ก็ฝากไว้นะคะทั้ง Lowland Nature Coat Herbal Shampoo และ Lowland Nature Coat Herbal Conditioner 2 ตัวนี้เลยค่ะสูตรนี้เลยใครที่มีปัญหาหนังศีรษะมันผมมันเหมือนอุ๋ม
ก็ลองมาใช้สูตรนี้กันดูนะคะก็จบแล้วนะคะหวังว่าสาวๆจะชอบรีวิวนี้แล้วนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาทั้งผมแห้งเสียแล้วก็หนังศีรษะมันเนี่ยก็เลือกสูตรที่ถูกต้องนะคะสูตรที่ผมเอามารีวิวในวันนี้อันนี้เป็นสูตรสำหรับหนังศีรษะและผมมันนะคะก็ยังไงหวังว่าคงชอบรีวิวนี้กันแล้วก็ตอนนี้ผมสวยแล้วจะขอตัวออกไปเที่ยวเล่นก่อนนะคะยังไงไว้เจอกันในครั้งหน้าผมไปแล้วนะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ